สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ JP Real Estate อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามีที่ดินเปล่ามานำเสนออีก1แปลงค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่ถึง100ตารางวาค่ะสามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะคะพิกัดจะอยู่ที่ตำบลขุนทะเลค่ะตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลบ้านควนยูงนั่นเองนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามเลยหน้ากว้าง10 เมตรค่ะลึก40 เมตรติดถนนชัดเจนเลยนะคะเลขที่ดิน181แปลงสวยมากๆเลยและจะใกล้กับโรงเรียนพัชรกิติยาภาเพียง800 เมตรเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่กำลังหาที่ดินนะคะรีบคว้าแปลงนี้ไว้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดเหมือนแปลงอื่นๆนะคะใครอยากจะนัดดูของจริงค่ะโทรติดต่อเข้ามาเลย0772858889ค่ะ